สวัสดีครับหลังจากที่ผมได้พาทุกท่านไปทั้ง Wiring Setup Parameter ของตัวนี้เด็กเซอร์โวแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเขียนโปรแกรมนะครับซึ่งวันนี้เราจะใช้อุปกรณ์เป็นตัว Mitsubishi FX 5U นะครับแล้วก็ตัวนี้เด็กเซอร์โวนี่เป็น400 วัตต์แล้วก็แกน KK ของ Hiwin นะครับก็ประกอบเข้าด้วยกันนะครับวันนี้จะทดลองเขียนโปรแกรมให้ทุกท่านดูก็เดี๋ยวให้ทุกท่านดูที่หน้าจอของผมนะครับผมจะอธิบายตัวโปรแกรมของ PLC นะครับว่าใช้คำสั่งแบบไหนนะครับในการสั่งงานเซอร์โวให้เคลื่อนที่นะครับในลักษณะแกนแบบนี้นะครับมาดูกันทีละคำสั่งไปเลยนะครับคำสั่งแรกนะครับ SM 8000นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะออนตอนที่ PLC อยู่ในโหมดรันอยู่นะครับก็คือรันปกติมันก็จะออนค้างอยู่อย่างนั้นเลยนะครับ M0 ตัวนี้นะครับก็คือเป็นคำสั่งที่เราจะใช้ฟอนต์ลงไปนะครับสั่งงานตัวเดอร์ตัวนี้นะครับให้ทำงานยังไงลักษณะแบบไหนนะครับแล้วก็ SM 8004อันนี้คือ Special Relay ภายในนะครับที่จะออนขึ้นมาตอนที่ PLC มันเกิด Error นะครับก็จะออนก็คือจะตัดการทำงานนะครับถ้าสมมติใส่แบ็กสแลกนี้ก็ตัดการทำงานนะทำให้เซอร์โวออนเนี่ยออฟลงไปนะครับนี่ไอ้ Y0 ตัวนี้นะครับผมก็ลิงก์เข้ากับตัวเซอร์โวออนของนิเด็กนะครับเพื่อที่จะสั่งให้มันออนนะครับเดี๋ยวทุกท่านก็จะได้เห็นตอนมันออนหน้าจอก็จะเปลี่ยนแปลงให้ดูนะครับส่วนตรงนี้นะครับ SM402 ตัวนี้มันจะออนขึ้นมา1ครั้งนะครับหลังจากที่ PLC รันนะพอ PLC เปิดไฟปุ๊บมันจะมี1สแกนไทม์ขึ้นมา1เพานะครับคือตรงนี้นะครับผมก็เอาใช้ประโยชน์ของการที่มันออนแค่1สแกนไทม์เนี่ยมาใช้ในการ move ค่าต่างๆลงไปในพารามิเตอร์ที่ผมกำหนดไว้ในโปรแกรมนะครับอย่างตัวเนี้ย demove นะครับก็คือ move ค่า K295000 เนี่ยเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมแก้ได้นะตรงนี้แก้ได้โอเคผมจะ move ค่า K 29,500 เข้าไป D 800นะครับตัวเนี้ยพอหลังจากที่ PLC รันปุ๊บมันก็จะ move ค่าเข้าไปนะครับแล้วก็ move ค่า K 50,000 ไปที่ D 816นะครับแล้วก็ move K 10,000 ไปที่ D 820นะครับซึ่งตรงนี้ก็คือ speed home เนาะแล้วก็ K 5,000 ไปที่ D 222นะครับก็คือ speed shift นะครับทั้งหมดเนี้ยมันจะทำแค่ครั้งเดียวนะครับก็คือหลังจากที่ PLC รันปุ๊บมันก็โหลดค่าเข้าไปโหลดเสร็จฟังก์ชันตรงนี้ไม่ได้ใช้งานอีกแล้วนะครับเราก็จะข้ามไปเลยนะผมจะให้ไปดูส่วนหลักๆโอเคตรงนี้นะครับเดี๋ยวตรงหน้านี้นะครับตรงบรรทัดนี้นะครับ SM5516 นะครับตัวนี้ผมจะสั่งให้มารีเซ็ตตัว M1 กับ M2 ซึ่ง M1 กับ M2 เนี่ยที่ผมใช้เป็นคำสั่งในการเคลื่อนที่นะครับก็คือเลือกตำแหน่งของแกนนะครับซึ่งในที่นี้ M1 ของผมก็อยู่สุดแกนนี้เลย M2 ก็คือจะอยู่ตำแหน่งที่0นะครับหรืออยู่ฝั่งนี้นะครับใช้ในการทดสอบโปรแกรมก่อนเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจตรงกันนะครับทีนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับนี่ผมให้เป็นเช็ค Y1 ครับถ้า Y1 ยังไม่ออน M1 ก็จะออนไม่ได้ M1 ก็คือสั่ง move นะ Y1 นี่คือเทอร์โบต้องออนก่อนถ้าเทอร์โบไม่ออน M1 ทำงานไม่ได้นะครับทีนี้มาดูชื่อคำสั่งที่ทุกท่านสนใจนะครับตรงนี้นะครับวิธีการจ่ายเพาจากมิตซูไปยังนิเด็กนะครับก็จะใช้คำสั่ง DDRVA นะครับเป็นคำสั่งแบบจ่ายเพาแบบ absolute นะครับซึ่งจะเหมาะมากๆกับงานแกนลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อทุกตำแหน่งเราเช็คได้เราทดสอบได้ค่อยๆเลื่อนไปจนสุดสโตรกว่ามันเท่าไหร่นะครับอย่างแกนเนี้ยที่ผมทดสอบแล้วนะครับก็คือด้านนี้เป็น0นะตรงนี้เป็นตำแหน่ง0เลื่อนที่มาจนสุดฝั่งนี้นะครับก็คือใช้ตำแหน่งไม่เกิน 30,000 เพาต่อรอบนะครับซึ่งตอนนี้เซอร์โวเซตไว้ที่ 1,000 เพาต่อรอบนะครับก็แปลว่าเซอร์โวจะหมุน30 รอบไปจนสุดแกนนี้นะครับโอเคครับหลังจากที่เราเขียนมาแล้วครับก็คือตำแหน่งนี้นะ DDRVA ให้เช็คค่าที่ D 800แล้วก็เคลื่อนที่ไปนะครับโดยจ่ายขาเพาที่ขา Y0 จ่ายขาสัญญาณที่ Y2 นะครับก็จะเห็นว่า M2 นะครับก็คือตำแหน่งที่2เนี่ยเราก็ใช้คำสั่งเหมือนกันนะครับโดยเปลี่ยนค่า Data มันนะครับจาก D 800เป็น D 802นะครับแต่ว่าสปีดใช้ตัวเดียวกันนะจริงๆจะใช้คนละตัวก็ได้แล้วแต่ท่านเขียนโปรแกรมนะนี่ผมยกตัวอย่างนี้ก็คือใช้สปีดเดียวกันนะครับจะได้ง่ายในการทดสอบนะครับแล้วก็คำสั่งต่อมาครับคำสั่งนี้ก็แน่นอนว่าทุกท่านต้องใช้แน่นะครับก็คือคำสั่ง Home จะใช้ M อะไรก็ได้นะ M อะไรก็ได้สั่งงานให้ Homing ก็คือคำสั่งนี้ DDSZR นะครับแล้วก็คือสปีดอันแรกครับตรงนี้ Data แรกก็คือสปีด Home เวลาวิ่งเข้า Home ก็ให้วิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับจนไปเจอเซนเซอร์นะครับก็ใช้สปีดชีทเมื่อถึงเซนเซอร์ให้มันลดความเร็วลงนะครับจนพ้นเซนเซอร์ก็ค่อยหยุดเป็น0นะครับแล้วก็ตัว K1 เนี่ยก็คือให้กำหนดว่าใช้แกนเท่าไหร่เนื่องจากตัว 5U เนี่ยมันสามารถคอนโทรลได้ถึง4แกนพร้อมกันนะครับก็ให้กำหนดก่อนว่าจะให้ตัวไหนเข้าโฮมนะครับตัวนี้ก็คือคำสั่งนี้ก็คือให้แกนที่1เข้าโฮมนะครับซึ่งก็มีแกนเดียวของเราแล้วก็ M100 ตัวนี้ก็คือเมื่อโฮมสำเร็จแล้วให้ M ตัวไหนออนขึ้นมานะครับเพื่อได้ทำการเช็คว่าโฮมคอมพลีทหรือยังก็เลือกได้หมดเลยนะครับได้ทุก M แล้วก็ตรงนี้นะครับ
ด้านล่างอันนี้สำหรับท่านที่จะต้องการแปลง position นะครับ SD 5,500 เนี่ยคือ current position ในตัวมิตูนะคือเวลาจ่ายเพาไปมันก็จะนับไปให้ว่าจ่ายไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้เพาอยู่ที่ตำแหน่งเท่าไหร่นะครับก็สามารถดึงเอาไปใช้งานต่างๆได้นะครับซึ่งตรงนี้ผมก็เอาไปใช้ในหน้าจอทัชสกรีนนะครับที่หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นคลิปที่แล้วเห็นโรบอทวิ่งนะครับก็ตัวนี้นะครับก็คือตัวที่ทำให้โรบอทมันขยับได้นะครับแล้วก็หลังจากที่มันโฮมมิ่งคอมพลีทแล้วนะครับผมก็ต้องการให้คำสั่ง M100 ตัวนี้นะครับรีเซ็ตตัว M9 นี้ให้กลายเป็น0เหมือนเดิมนะครับให้มันออฟไปนะครับเพื่อที่จะได้รับคำสั่งอื่นต่อได้นะครับไม่งั้นถ้าคำสั่งนี้มันออนค้างอยู่จะรับคำสั่งอื่นไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองรันให้ดูนะครับว่าการทำงานเป็นแบบไหนนะครับผมก็กดตรงนี้นะครับมอนิเตอร์มันนะครับโอเคตอนนี้ PLC นะครับถ้าตัวนี้ออนอยู่นะครับ away on นะครับก็แปลว่า PLC พร้อมทำงานนะครับหรือถ้ามัน error ตัวนี้มันจะ off ตัวนี้ก็จะไม่พร้อมทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะลอง on เทอร์โบให้ดูวิธีการ on ก็คือเราสามารถกดไปตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วคลิกขวากดที่ debug นะครับ modify value ก็ได้หรือเราจะใช้ shift enter ก็ได้นะครับ shift enter ก็จะ on มาเหมือนกันตอนนี้ on แล้วนะครับเทอร์โบ on แล้วเดี๋ยวท่านลองจับตาดูให้ดีตรงนี้นะครับท่านจะเห็นตรงนี้มันจะออนขึ้นมาทุกๆครั้งที่เทอร์โบหยุดงานหยุดวิ่งนะครับตอนนี้ผมจะออน M1 นะครับ M1 ก็คือจะสั่งให้ตัว D 800เนี่ยวิ่งไปที่20,000 R นี่ผมค่านี้มันผิดอยู่นะครับผมจะแก้ให้ก่อน D 800นะครับจะต้องเป็นแค่เมื่อกี้ใส่ผิดไปนะครับในโปรแกรมโอเคตอนนี้ถูกต้องแล้วนะเป็น 29,500 นะครับตอนนี้ผมจะออน M1 ครับเพื่อที่จะให้แกนวิ่งนะครับแกนก็จะวิ่งไปตามตำแหน่งที่เรากำหนดไว้นะครับก็คือ 29,500 นะครับให้เช็คตรงไหนได้ครับนี่ครับพารามิเตอร์ SD 550ครับก็จะโชว์ว่าเพาที่ PLC จ่ายไปคือเท่านี้นะครับและตอนนี้ก็คือตำแหน่งของมอเตอร์ก็อยู่ตรงนั้นนะครับทีนี้อยากจะให้กลับนะครับอยากจะให้กลับโอเคก็ลองดูนะครับแล้วก็ชิปเอนเตอร์ที่ M2 ก็จะวิ่งกลับมาที่ตำแหน่ง0นะนี่ตำแหน่ง0แล้วนะครับคำถามที่เมื่อกี้หลายท่านอาจจะยังงงว่าอ้าวแล้วทำไม M1 มันดับไป M2 มันดับไปเองได้นะครับก็คือตรงนี้นะครับก็จะเป็นเคล็ดลับนิดนึงนะครับสำหรับทุกท่านที่เขียนทดลองโปรแกรมที่บ้านนะครับโดยที่อาจจะยังไม่มีเทอร์โบก็ได้นะครับตัวนี้มันสามารถที่จะช่วยงานท่านได้นะครับก็คือ Special Relay ในตัว PLC นะครับซึ่งจะเป็นตัว Monitor Power Output ของแกนนะครับซึ่งแต่ละแกน Y เนี่ยจะใช้ Special Relay คนละตัวกันนะครับในแกนที่1เนี่ยก็จะใช้ตัว SM5516 ตัวเนี้ยมันจะเช็คว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เทอร์โบจ่ายเพามันจะออนเมื่อการจ่ายเพาหยุดลงนะครับมันก็จะออฟผมใช้วิธีการนี้นะครับเช็คขอบขาลงนะครับเมื่อสัญญาณตัวนี้มันกำลังจะออฟนะครับก็คือลูกศรลงนี่นะการเช็คขอบขาลงทุกๆครั้งที่มันออฟลงนะครับให้รีเซ็ตทั้ง M1 และ M2 ไปเลยในครั้งเดียวก็คือรีเซ็ตไปทั้งคู่เลยไม่ว่าตัวไหนวิ่งอยู่พอมันออฟแล้วให้รีเซ็ตท่านก็จะเห็นว่า M1 กับ M2 เนี่ยมันรีเซ็ตตัวเองได้อัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนะ M1 กำลังจะออนนะครับพอวิ่งเสร็จมันก็จะออฟรีเซ็ตตัวเองให้อัตโนมัตินะครับทีนี้ผมจะลองโฮมให้ทุกท่านดูเดี๋ยวท่านจับตาดูตรงคำสั่งโฮม M9 นี่นะครับ M9 ออนครับเทอร์โบก็จะวิ่งกลับมาด้วยความเร็วสปีดโฮมตรงนี้นะครับ 10,000 จนเมื่อเจอเซนเซอร์ก็จะกลายเป็น 5,000 นะครับทีเนี้ยไอตอนเซตโฮมเนี่ยมันจะมีการเซตโฮม2แบบถ้าสำหรับในงานแกนแบบนี้ทุกท่านจะต้องไปเซตให้มันหยุดหน้าเซนเซอร์ทำไมต้องหยุดหน้าเซนเซอร์เพราะว่าถ้ามันไปหยุดหลังเซนเซอร์นะครับเมื่อกดโฮมอีกครั้งหนึ่งมันจะวิ่งพ้นเซนเซอร์ตัวที่เราวางไว้มันจะวิ่งพ้นไปเลยนะครับแต่ถ้าเราให้มันหยุดข้างหน้าเซนเซอร์พอมันโดนเซนเซอร์มันจะถอยไปหน่อยนึงถอยไปหน่อยเดียวจนพ้นแล้วก็หยุดนะครับเพราะฉะนั้นพอท่านกดโฮมอีกครั้งนึงก็จะวิ่งกลับเข้ามาได้อีกครั้งนึงนะครับเดี๋ยวสังเกตดูนะผมจะกดโฮมให้ดูอีกครั้งนึงครับท่านก็จะเห็นเทอร์โบมันกระดิกนิดนึงเห็นไหมครับเห็นมันกระดิกนิดนึงท่านจะสามารถโฮมกี่ครั้งก็ได้นะครับถ้าสมมติใช้เซตให้ถูกต้องแบบนี้นะครับก็จะใช้งานได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือที่ผมทำเขียนโปรแกรมรีเซ็ตไว้ให้นะครับก็คือพอไอ M100 เนี่ยมันออนอยู่นะครับขอบขาขึ้นมันออนก็ให้มันรีเซ็ตตัวมันเองนะครับท่านจะโฮมกี่ครั้งก็ได้ไม่มีปัญหาแล้วถ้าสมมติท่านไม่ได้เขียนรีเซ็ตแบบนี้นะท่านจะต้องออนออฟมันไม่งั้นจะสั่งคำสั่งไม่ได้นะครับและที่สำคัญคือถ้าสมมติท่านออน M1 อยู่นะสมมติว่าไม่ได้มีฟังก์ชันรีเซ็ตตัวนี้ท่านออน M2 ปุ๊บ PLC error เลยนะครับไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ไม่สามารถเคลื่อนที่พร้อมกันได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นทริคเล็กๆนะครับที่อยากจะฝากทุกท่านไว้เผื่อถ้าใครอยากจะไปลองเขียนโปรแกรมจะได้เอาไปทดลองกันครับผมก็หวังว่าทุกท่านจะได้ไอเดียดีๆนะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับแล้วก็อย่าลืมครบจบในที่เดียว Photoshop Center สวัสดีครับ